สวัสดีค่ะวันนี้เราจะกลับไปทำเมนเควสทั้งของลอตกอกและเซบาสเตียนกันนะคะสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปองเพกาวนะคะเนื่องจากลอตกอกให้เราพาคนที่พูดภาษากอบลินได้มาด้วยเราเลยต้องไปหาอามิที่หอคอยดาราศาสตร์ก่อนเลยนะคะเราบอกเขาว่าเราและลอตกอกอยากจะขอความช่วยเหลือจากเขายินดีที่จะทำแต่ก็ห่วงความปลอดภัยเล็กน้อยแต่เรายืนยันว่าลอตกอกน่าจะแค่อยากโชว์อะไรบางอย่างที่เป็นภาษากอบลินแล้วให้เพื่อนของเซเลน่าเพื่อให้อามิสบายใจนะคะเราสามารถถามเพิ่มเติมได้และเขาจะบอกว่าเขาอ่านหนังสือภาษากอบลินมาตั้งแต่เด็กแต่เขาไม่เคยพูดกับกอบลินจริงๆแต่ก็อยากลองพูดกับเจ้าของภาษาดูเมื่อเราไปหาลอตกอกที่เมืองเขาบอกว่าแผนคืนดีไม่ได้ผลเพราะแลนหลอกรู้ว่าลอตกอกได้หมวกมาอย่างไรและเดาว่าเขาขอความช่วยเหลือจากพ่อมดหรือแม่มดนั่นเองเขายังสะกดถึงแบล็กบอลและบันทึกของเขาแต่เราไม่รู้จักว่าแบล็กบอลคือใครเขาเล่าให้ฟังว่าแบล็กบอลคือต้นตระกูลของแลนล็อกและเป็นช่างตีเหล็กชื่อดังเมื่อไม่นานมานี้แลนล็อกให้ลอตกอกไปหาบันทึกซึ่งกล่าวถึงที่เก็บอะไรบางอย่างที่พ่อมดแม่มดให้แบล็กบอลสร้างซึ่งเป็นที่เก็บเวทมนต์ทรงสี่เหลี่ยมขนาดใหญ่ทำจากโลหะกอบลินโดยแลนล็อกไล่จ้างคนอื่นๆให้ช่วยลอตกอกในการหาที่เก็บเหล่านี้ซึ่งพวกเขาตามหาในสถานที่ที่เกี่ยวข้องกับชื่อ5ชื่อที่ปรากฏในบันทึกได้แก่เร็กแฮมฟิสเทอรัลปาคามอกนาคและลูกวูดนั่นคือเหตุผลที่พวกเขาเริ่มสำรวจที่ปราสาทลูกวูดนั่นเองเราสงสัยว่าทำไมแลนล็อกถึงสนใจที่เก็บขนาดนั้นลอตกอกบอกว่าเขาสนใจของที่อยู่ข้างในมากกว่าเขาเล่าว่าเป็นเวลาหลายร้อยปีที่พ่อมดแม่มดไม่แบ่งการใช้เวทมนต์และห้ามไม่ให้กอบลินไปไม้กายสิทธิ์กอบลินจึงไม่เชื่อใจพ่อมดแม่มดและหลอกเชื่อว่าที่เก็บมีเวทมนต์ทรงพลังที่พ่อมดแม่มดอยากเก็บไว้ใช้เองและเขาตั้งใจเอามาให้กอบลินใช้เขากำลังจะเล่าอะไรบางอย่างต่อแต่อามิดมาพอดีเราเลยขอให้เขาเล่าต่อในภายหลังอามิดพยายามพูดภาษากอบลินกับลอตกอกแต่พูดไม่รู้เรื่องเลยนะคะลอตกอกเลยหวังว่าอามิดจะอ่านได้ดีกว่าพูดเนื่องจากเราต้องการแค่คนถอดรหัสแผนผังพอลอตกอกเข้าไปในเมืองด้วยไม่ได้นะคะเขาคิดว่าเราควรลดแผนการของแลนล็อกซึ่งลูกน้องของเขาอาจทิ้งไว้ในเมืองและเขาไม่สามารถไปด้วยได้เพราะกลัวมีใครไปรายงานแลนล็อกตอนนี้เราก็ใช้คาถาพรางตัวผ่านประตูเข้ามาจากนั้นก็เปิดใช้งานลิฟต์โดยการยิงคาถาไฟใส่เครื่องจักรไอน้ำแล้วก็ไปตามทางเรื่อยๆบางจุดอาจจะต้องมีการดึงแพลตฟอร์มเพื่อไปต่อบางจุดอาจมีกอบลินอยู่บ้างนะคะเมื่อมาถึงห้องแรกเราจะเจอกับแผ่นผังอะไรบางอย่างที่กอบลินสร้างอยู่ห้องชั้นบนจะมีแผ่นผังอีกอันหนึ่งซึ่งอามิดก็ตั้งใจหาให้ได้ว่าเขาสร้างอะไรอยู่ห้องถัดไปจะเจอกับแผ่นผังอีกอามิดบอกว่ากอบลินกำลังสร้างอะไรบางอย่างที่มีขนาดใหญ่มากห้องถัดไปกอบลินเทียบเลยนะคะอามิดเริ่มกลัวนิดหน่อยแต่เราก็บอกเขาว่าเราเคยเจอแย่กว่านี้ห้องนี้เองก็มีแผ่นผังนะคะอามิดสงสัยว่าพวกเขาสร้างอะไรเพราะเมืองนี้ใหญ่ไม่พอจะมีของนี้ได้นะคะจากห้องนี้เราก็ยิงไฟใส่เครื่องจักรไอน้ำให้ประตูหลังน้ำตกเปิดแล้วก็ไปตามทางเรื่อยๆห้องถัดไปก็จะมีกอบลินชุดใหญ่รออยู่นะคะพอสู้จบก็ผ่านประตูที่มีตาเพื่อไปเอาแผ่นผังอันสุดท้ายซึ่งอามิดจะบอกว่ากอบลินกำลังสร้างสว่านเจาะขนาดใหญ่กว่าที่เมืองนี้จะรับได้จากนั้นเราก็ยิงไฟใส่เครื่องจักรไอน้ำแล้วออกไปดึงสลักด้านนอกเพื่อเลี่ยงลิฟต์ลงมาแล้วก็ออกไปจากเมืองกันนะคะเมื่อออกมาอามิดบอกว่าเขาพร้อมแล้วสำหรับการผจญภัยนะคะเราขอบคุณที่เขามาช่วยและขอตัวไปคุยกับลอตกอกดูเหมือนว่าเราจะมีเควสพิเศษกับนักเรียนทุกบ้านยกเว้นเลเวนคลอนะคะที่เรามีกับอามิดแค่นี้เราเล่าให้ลอตกอกฟังว่าเราเจอแผนผังสร้างสว่านเจาะขนาดใหญ่และแลนล็อกต้องตามหาที่เก็บไว้หมดแน่ๆลอตกอกก็ไม่รู้ว่านอกจากปราสาทลูกวูดแล้วมีที่ไหนอีกบ้างนะคะเราสงสัยว่าทำไมลอตกอกถึงช่วยเราเขาเล่าว่าตอนที่เขาปราสาทลูกวูดมีแม่มดตั้งสถานีวิจัยอยู่
ตอนที่เธอเห็นเขานึกว่าเธอจะกลัวหรือรังเกียจ She smiled แต่เธอกลับยิ้มและชวนเขานั่ง and ด้วย asked me to sit with her. พร้อมโชว์ที่ใส่ของขนาดเล็กที่มีสัญลักษณ์แปลกๆอยู่ with a strange symbol on it. เธอคิดว่าสิ่งนี้ทำมาจากโลหะกอบลินและเธอไม่สามารถเปิดได้และเธออยากให้ทั้งคู่ทำงานร่วมกัน Miriam. เรารู้ทันทีว่าเขาหมายถึงมิเรียมภรรยาของฟิกนะคะ But how did you? Professor Fig's wife. หลังจากพวกเขาแยกกันแล้วพวกของแลนล็อกก็มาขุดปราสาทจนพบที่เก็บอันแรก แต่แลนล็อกโกรธมากเมื่อเรากล่องเล่าถึงมิเรียม เมื่อเขารู้ว่าเธอเสียชีวิตเขาคิดว่าอาจเป็นแลนล็อกที่ฆ่าเธอ และหลังจากนั้นความก็รู้สึกเปลี่ยนไป เขาเห็นสิ่งที่ประหลาดนั้นเปลี่ยนแลนล็อกและลูกน้อง และไม่อยากเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มแลนล็อกอีก Thank you, Lord Gog, for telling me this. เขายังบอกอีกว่าแลนล็อกไม่ได้เจอบันทึกทั้งหมดของแบล็กบอร์ด แต่บันทึกที่เขามีบอกว่ามีที่เก็บขนาดใหญ่ยิ่งกว่าที่อยู่ใต้ปราสาทลูกวูดเขากังวลว่าดูจากสว่านเจาะที่กอบลินสร้างแล้วถ้าแลนล็อกหาที่เก็บอันนั้นได้ เราก็ไม่สามารถหลีกเลี่ยงสงครามได้นะคะจบเควสของล็อกก่อนแล้วเราจะไปหาเซบาสเตียนที่จบลงอยู่กันนะคะ This is the view painted on the เขา canvas บอก that ว่า was วิว left ที่ on เรา it. เห็นก็คือภาพในบางพับนั่นเอง You know this area well. And while I was waiting และระหว่าง for ร you, อเรา I เขาได้ scouted สำรวจ around รอบ and ๆพบเมือง discovered ที่ an มีกอบลิน abandoned ตั้ง mine แคมป์อยู่ nearby, surrounded by Ranrock's loyalists. หลังจากสู้กอบลินทั้งหมดแล้วเราก็สามารถเข้าไปในเมืองได้เลยนะคะเราก็ไปตามทางสู้กับกอบลินและแมงมุมไปเรื่อยๆเก็บหีบที่ซ่อนอยู่ตามใยแมงมุมบ้างหลังเถาวัลย์บ้างนะคะจนมาถึงห้องสุดท้ายที่จะมีทั้งกอบลินและแมงมุมจำนวนมากอยู่เมื่อสู้จบเราก็ต้องหาอักษรรูนทั้ง3 อันซึ่งเราสามารถใช้กล่องที่อยู่หลังใยแมงมุมปีนขึ้นไปข้างบนเพื่อหามุมยิงที่ดีนะคะโดยสัญลักษณ์บางอันจะอยู่หลังใยแมงมุมด้วยจากนั้นก็ยิงสัญลักษณ์เพื่อเปิดประตูแล้วก็ไปกันต่อเลย Wasn't expecting that. ในห้องหลังประตูนั้นเราจะพบกับภาพบานพับอีกชิ้นหนึ่งใน A หีบ canvas piece. รวมไปถึงบันทึกอีกฉบับของอิซาโดล่าบอกว่า เธอไม่รู้ว่าเธอหมดสติไปนานแค่ไหนเธอจำได้แค่ดวงตาที่ว่างเปล่าของเขาเธอรู้สึกอิ่มเอมใจที่เห็นความเจ็บปวดของเขาหายไปจากนั้นเธอก็หมดสติไปเธอรู้สึกเจ็บที่หัวเพราะอาจจะล้มฟาดเธอไม่เห็นรอยอะไรและหวังว่าจะไม่ใช่การละโลกนะคะ Hopefully it will help แต่อย่างน้อย us เขา unravel ก็ไม่ more เจ็บ of ปวด this อีกต่อไป mystery. She seems to จาก have นั้น been เราต้องคุยกับ everywhere. เซบาสเตียนดูเหมือนว่าอิซาโดล่ามาที่นี่แต่ถ้าเธอใช้อันเดอร์คอฟและบ้านของเธอแล้วเธอจะมีห้องนี้อีกทำไม Isadora and Percival Rackham. เรายังบอกเซบาสเตียนว่าอิซาโดล่าและเล็กแฮมสามารถมองเห็นเวทมนต์โบราณได้เหมือนเรา Rackham. เซบาสเตียนไม่เคยได้ยินชื่อของเล็กแฮมมาก่อนและคิดว่าเราควรเอาภาพ Let's กลับ take ไป the ที่บร canvas รพับ back to the หาคำตอบ triptych. นะคะ Perhaps the answers are there. เมื่อ Please กลับ tell มา me ถึ you งอันเดอร์ recognize คอ the ฟ location in this bit of เราวาง canvas. ภาพที่บานพับ The good เซบาส news เตียน is I รู้ว่า do, สถานที่นี้อยู่ที่ไหน And the ปัญ bad หา news? ก็คือชายฝั่งเมืองขนาดใหญ่และบริเวณแถวนั้นอยู่ใต้การควบคุมของแลนด์ล็อกหมู่บ้านโมรันวินก็เดือดร้อนพอๆกับเวลครอฟนะคะ เซบาสเตียนถามว่าเราจะไปเลยไหมแต่เราขอรอก่อน All this time, เพราะ we've ตอน been a นี้ step เราตามหลัง behind แล Ranrock. นด์ล็อกทุกฝีก้าว I may และเรา know กำลัง someone รอ who ข้อ could มูล help จาก us คน get ที่ช่วย ahead. ให้เรานำหน้า Who is แลนด์ล็อก that? ได้ จริงๆเราเลือกจะบอกได้ว่าเป็นล็อตกอกหรือไม่บอกก็ได้ เราคิดว่า A คงไม่มี friendly อะไรเลย goblin. บอก He wants เรื่องล็อต no กอก part in Ranrock's fight. A friendly กลายเป็นว่าเซ goblin. บาสเตียนโกรธมากที่เราร่วมมือกับกอบลินและหาว่าเราเป็นอิกนอแลนหรือเมินเฉยต่อสถานการณ์นะคะ เราเองแอบโกรธนิดนึงก็เลยเลือกตอบไปว่าเซบาสเตียนเป็นคนใจร้าย You don't know เลย when กลาย to เป็นว่า stop. เราทะเลาะกันเลยนะคะ I do know when to stop. หลังจากนี้เราจะได้รับเควสให้ไปหาศาสตราจารย์ฟิสเจอรัลนะคะแต่เราคิดว่าน่าจะเป็นบททดสอบถัดไปและน่าจะยากพอสมควร ดังนั้นเราจะเก็บไว้ทำกันคราวหน้า ขอบคุณที่รับชมวิดีโอและพบกันใหม่ในตอนหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ